สวัสดีครับยุทธนาครับสวัสดีค่ะวรัชยาค่ะสวัสดีค่ะนันทวดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่อง Electronic Meeting นะคะแล้วก็ Electronic Signature นะคะซึ่งเราอาจจะไม่ได้ลงในเนื้อหากฎหมายมากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเราจะมาคุยกันในประเด็นคำถามแล้วก็ประเด็นในทางปฏิบัติที่หลายๆคนอาจจะยังมีข้อสงสัยว่าการใช้ Electronic Meeting ต้องทำยังไงบ้างหรือว่า e-signature เนี่ยสามารถใช้ได้จริงในทางปฏิบัติหรือเปล่านะคะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวยังไงจะขอเริ่มแบ็กกราวด์ในส่วนของตัว Electronic Meeting คร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะคือเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2563 เนี่ยได้มีการออกพระราชกำหนดว่าด้วยการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ พ.ศ. 2563 ออกมานะคะซึ่งตัวพระราชกำหนดตัวนี้เนี่ยได้ไปยกเลิกตัวประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ 74/2557 ว่าด้วยการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะโดยตามพระราชกำหนดตัวนี้เนี่ยได้อนุญาตให้บริษัททั้งบริษัทจำกัดบริษัทมหาชนจำกัดเนี่ยสามารถประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะอาจจะเป็นการประชุมคณะกรรมการหรือการประชุมผู้ถือหุ้นนะคะโดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอาจจะเป็นทั้งโปรแกรมคอมพิวเตอร์แอปพลิเคชันหรือบางท่านอาจจะใช้เป็นคอนเฟอเรนซ์คอลก็ได้เช่นกันนะคะโดยการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะมีเงื่อนไขว่าเราก็ต้องปฏิบัติตามตัวมาตรฐานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ requirement หลักๆ 5 ประการของตัว Electronic Meeting ก็คืออย่างที่ 1 จะต้องมีการจัดให้ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยแสดงตนก่อนเข้าร่วมประชุมนะคะอย่างที่ 2 ก็คือจะต้องมีการจัดให้มีการบันทึกเสียงหรือทั้งเสียงและภาพตลอดระยะเวลาที่มีการประชุมค่ะอย่างที่ 3 ก็คือผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยจะต้องสามารถออกเสียงลงคะแนนได้นะคะไม่ว่าเป็นวิธีการลงคะแนนโดยเปิดเผยหรือลงคะแนนลับนะคะข้อที่ 4 ก็คือจะต้องมีการจัดเก็บข้อมูลจราจรทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะวิธีนี้ก็คือหมายความว่าจะต้องมีการจัดเก็บข้อมูลที่ระบุตัวบุคคลแล้วก็วันเวลาที่เข้าร่วมประชุมจนถึงการเลิกประชุมนะคะอย่างสุดท้ายก็คือจะต้องมีการจัดทำรายงานการประชุมเป็นหนังสือเพื่อเก็บเป็นหลักฐานด้วยนะคะอันนี้คือจะเป็นข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับ Electronic Meeting นะคะต่อไปเราจะมาคุยกันในประเด็นคำถามที่ผู้คนส่วนใหญ่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ Electronic Meeting นะคะโดยคุณวรัชยาเนี่ยจะช่วยให้คำแนะนำในส่วนนี้นะคะข้อแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องการส่งสื่อเชิญประชุมค่ะเพราะว่าถ้าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเราจะเห็นว่าเขามี requirement ว่าจะต้องส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับและทางถ้าเป็นการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่ะเรายังคงต้องส่งทางไปรษณีย์ตอบรับไหมคะค่ะก็จริงๆเวลาถ้าเราจะประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะส่งอย่างไรบ้างโดยมี3ช่องทางนะคะช่องทางแรกก็คือถ้าเป็นประชุมอิเล็กทรอนิกส์ปุ๊บคุณส่งอีเมลได้เลยช่องทางที่2ก็แบบเดิมก็คือจะส่งถึงตัวผู้ถือหุ้นก็ได้หรือช่องทางที่3ก็คือส่งทางไปรษณีย์ตอบรับแต่ว่าไม่ว่าคุณจะเลือกวิธีไหนใน1ใน3เนี่ยก็ต้องทำควบคู่ไปกับการลงประกาศหนังสือพิมพ์เพื่อส่งหนังสือเชิญเสมอก็คือเป็น2 requirement ควบคู่กันค่ะข้อที่2นะคะจะเป็นเรื่องอย่างเช่นสมมติมีกรณีที่บางคนถามว่าถ้ามีผู้ถือหุ้นบางส่วนเนี่ยเขามาประชุมในสถานที่ที่เราแจ้งไว้ในหนังสือเชิญประชุมเช่นบริษัทนะคะกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเข้าประชุมผ่านแอปพลิเคชันที่ใช้รองรับการประชุมได้2 ส่วนนี้จะทำให้การประชุมนี้ชอบหรือเปล่าคะตามกฎหมายอันนี้คุณนันทรีหมายถึงประชุมแบบไฮบริดผสมกันเลยก็คือทั้งแบบฟิสิกอลด้วยบริษัททีมงานก็อาจจะอยู่ในที่หนึ่งแล้วก็คนที่สมมติผู้ถือหุ้นอยู่ต่างประเทศก็เข้าผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์อย่างนี้ใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยสมบูรณ์ตามกฎหมายทุกประการเหมือนกับการประชุมฟิสิกอลทุกอย่างค่ะเพียงแต่ว่าก็ขอให้เรากลับมาดูผู้จัดการประชุมเนี่ยก็ต้องกลับมาดูว่าการประชุมนั้นเนี่ยคุณทำตามสิ่งที่กฎหมายกำหนดไว้ไหมซึ่งหลักๆอย่างที่คุณนันทรีบอกตอนต้นก็คือสิ่งแรกที่เราต้องดูก็คือตัวพระราชกำหนดนะคะแล้วก็ประกาศของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจแล้วก็สุดท้ายเลยที่สำคัญก็คือข้อบังคับของบริษัทถ้าเราทำตาม3อย่างเนี้ยไม่ว่าจะเป็นการประชุมแบบผสมหรือประชุมแบบ e-meeting เลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการประชุมโดยชอบเหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งอย่างนี้ก็จะทำให้สะดวกขึ้นกรณี ใช่ ที่มีทั้งบางส่วนอยู่ในประเทศ แล้วก็บางส่วนอยู่ต่างประเทศด้วย ใช่ค่ะ ค่ะโอเคเราไปถึงคำถามที่ 3พอเข้าประชุมได้ละเรามาดูว่าวิธีการโหวตเนี่ยเราทำยังไงดีคะออกเสียง ถ้าเป็น e-meeting เราจะมีปุ่มโหวตไหมหรือทำยังไงได้บ้างคะ ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นคือต้องเรียนว่าขึ้นอยู่กับจำนวนของผู้ถือหุ้นมากกว่า สมมุติถ้าเราเป็นบริษัท wholly owned ผู้ถือหุ้น3คนอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็อาจจะประธานในที่ประชุมก็อาจจะขานเรียกให้ผู้ถือหุ้นแต่ละท่านยกมือโหวตหรือตอบฉันเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอันนี้ก็ได้เป็นวิธีแบบดั้งเดิมหรือกรณีที่ผู้ถือหุ้นมีจำนวนมากขึ้นมาเนี่ยถ้ามาให้ทุกคนในห้องประชุม20คนขานก็อาจจะเสียเวลาเพราะฉะนั้นสมัยนี้มันก็จะมีแอปพลิเคชันหลายๆแอปพลิเคชันที่รองรับการโหวตแบบที่เราสามารถ create ได้ว่าในแอปพลิเคชันนี้ในวาระการประชุมนี้จะเซตไว้ล่วงหน้าว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบเห็นสมควรจ่ายปันผลอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะอันนี้คือเราก็เรียกว่าเป็นการเหมือนให้โหวตโดยการทำโพลซึ่งก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอบคำถามก็คือว่าสามารถทำได้ทั้งแบบให้ผู้ถือหุ้นแต่ละคนขานหรือให้ผู้ถือหุ้นแต่ละคนกดผ่านแอปพลิเคชันเพื่อลงคะแนนก็ทำได้ค่ะก็จะหลากหลายมากขึ้น ใช่ ขึ้นอยู่กับระบบ IT ของแต่ละบริษัทนะคะว่าจะเป็นแบบไหน ใช่ค่ะคำถามที่ 4 ก็คืออยากทราบว่าในส่วนของโปรแกรมที่จะใช้ในการประชุมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีโปรแกรมอะไรได้บ้างหรือเราจะใช้อะไรก็ได้เลยตามที่เราสะดวกค่ะจริงๆไม่มีข้อจำกัดเลยว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ไหนทุกวันนี้เราก็จะได้ยินหลายๆชื่อใช่ไหมคะจะเป็น Zoom จะเป็น Microsoft Teams ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันหลากหลายเพียงแต่ว่าก่อนเราจะจัดประชุมเราก็ต้องกลับมาดูว่าแอปพลิเคชันที่เราจะใช้เนี่ยมันมีฟังก์ชันที่รองรับการประชุมผ่านอิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่าที่สำคัญเลยที่เราควรดูก่อนก็คืออย่างเช่นมีฟังก์ชันให้โหวตหรือเปล่ามีฟังก์ชันในการเรคคอร์ดทั้งเสียงและภาพหรือเปล่าอันนี้คือหลักๆอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือถ้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในอาจจะไปดูในเว็บไซต์ของ EDDA ก็ได้เขาก็จะมีกำหนดไว้อยู่ว่าซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันที่ใช้เนี่ยต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างค่ะซึ่งก็จะมีเงื่อนไขของแต่ละแอปต่างกันใช่ก็อยู่ที่เราสะดวกนะคะว่าจะใช้แบบไหนใช่ค่ะคำถามต่อไปอันนี้คนจะถามเยอะมากเลยนะคะว่ากรณีที่มี requirement บอกว่าต้องอัดเสียงอัดภาพและเสียงไว้ตลอดระยะเวลาการประชุมเนี่ยคนก็จะสงสัยกันว่าฉันจะวิธีการอัดยังไงแล้วก็ต้องเก็บเรคคอร์ดอันนั้นนานแค่ไหนเก็บในรูปแบบไหนแล้วก็ต้องเอาไปยื่นให้หน่วยงานไหนเพื่อเป็นหลักฐานหรือเปล่าค่ะจริงๆตรงนี้เนี่ยกฎหมายไม่ได้พูดเลยว่าจะต้องวิธีการเก็บต้องเก็บยังไงเพียงแต่ว่าถ้าเราดูตัวพระราชกำหนดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตัวภาพหรือทั้งภาพและเสียงเนี่ยให้ถือเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความสะดวกเช่นสมมติว่าเราอัดเสร็จเราก็อาจจะเก็บในรูปแบบของตามไดรฟ์หรือถ่ายบันทึกมาในซีดีแล้วก็เก็บรวมกับรายงานการประชุมเก็บไว้ที่บริษัทก็ได้เนื่องจากว่าจริงๆกฎหมายเองก็บอกว่ารายงานการประชุมเนี่ยต้องเก็บไว้อยู่ที่สำนักงานของบริษัทงั้นเพื่อความสะดวกในทางปฏิบัติบริษัทก็อาจจะเก็บควบคู่กันไปก็ได้ซึ่งระยะเวลาในการเก็บเนี่ยก็คือ maximum period ก็คือ10 ปีนะคะส่วนใช่ค่ะโดยที่ถามว่าต้องยื่นกับหน่วยงานไหนไหมเนี่ยตามหลักไม่ต้องยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดกรณีบริษัทคุณมีข้อโต้แย้งก็อาจจะมีหน่วยงานที่ขอไปตรวจสอบใช่ขอไปตรวจสอบแต่ว่าโดยหลักคือเมื่อจัดประชุมเสร็จเราไม่ได้ต้องยื่นให้กับหน่วยงานไหนค่ะก็จะคิดเป็น internal record เนาะใช่ค่ะโอเคคราวนี้คำถามสุดท้ายนะคะอยากจะทราบว่าที่เรากล่าวถึง electronic meeting เนี่ยคิดว่าเหมาะกับบริษัทประเภทไหนหรือว่าองค์กรทั่วไปก็ใช้ได้นี่มีคำแนะนำได้ไหมคะจริงๆใช้ได้ทั่วไปเลยค่ะคิดว่าเข้ากับสถานการณ์ณขณะนี้ด้วยเนื่องจากพอมีโควิดคนเดินทางมาประชุมไม่ได้ใช่ไหมคะบริษัทไหนที่กรรมการผู้ถือหุ้นอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศอยู่ไม่ตรงกันอย่างเงี้ยแต่ก่อนเราต้องเดินทางมาเจอกันเดี๋ยวนี้พอมีอิเล็กทรอนิกส์มีตติ้งปุ๊บก็สามารถทำให้การประชุมเนี่ยมันง่ายขึ้นอำนวยความสะดวกในการจัดประชุมของบริษัทมากขึ้นทีนี้จะดูว่ามันเหมาะหรือเปล่าเนี่ยต้องกลับมาถาม
มาตรวจสอบบริษัทเราเองมากกว่าว่าบริษัทเราเนี่ยมีความพร้อมแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันหรือกำลังคนหรือความรู้ความเข้าใจในการประชุมอิเล็กทรอนิกส์ของผู้จัดการประชุมมากกว่าเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยก็จะเห็นว่า requirement ในการจัดประชุมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเยอะมากกว่าประชุมแบบธรรมดาเยอะใช่ไหมคะมีทั้งการเก็บบันทึกภาพและเสียงมีการจัดทำโพลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าดูเช็คลิสต์ต่างๆแล้วเนี่ยเราสามารถมีได้หมดเนี่ยคืออิเล็กทรอนิกส์มีตติ้งก็จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับการใช่การจัดการประชุมในยุคสมัยนี้มากค่ะก็ในส่วนของ Electronic Meeting เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าเป็นกฎหมายที่ออกมาเนี่ยช่วยซัพพอร์ตโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงโควิดเนี่ยจะมีประโยชน์มากเลยแล้วก็ออกมาทันการพอดีทันเหตุการณ์แล้วก็บริษัทส่วนมากก็ adopt ใช้กันทันทีเลยนะคะเพราะว่าช่วยอำนวยความสะดวกในการที่ social distancing มากตอนนี้นะคะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับเรื่อง e-meeting นะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง electronic meeting ไปใช้ต่อไปนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่อง e-signature ใน next episode นะคะวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ